ถอดถุงเท้าออกมาดูตอนนี้เลยครับเพราะนิ้วเท้าของคุณกำลังตะโกนบอกความลับบางอย่างว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐีเงินล้านหรือจะต้องเหนื่อยสู้ชีวิตไปอีกนานกันแน่สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่เคยไหมพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปไขปริศนาความหมายของคำบางคำที่มันทำให้เราต้องถามตัวเองว่าเคยไหมเราก็เคยสงสัยแบบนี้เหมือนกันนะผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยสงสัยเหมือนกันเวลาเราอยากรู้ว่าดวงเราดีไหมหรืออยากรู้ว่าปีนี้จะรวยหรือเปล่าสิ่งแรกที่เราทำคือรีบพุ่งไปส่องกระจกดูโง่เฮงบนใบหน้าตัวเองก่อนเลยหรือไม่ก็รีบแบมือออกมาดูเส้นวาสนาว่ามีเส้นไหนวิ่งเข้าหาโชคลาภบ้างแต่เชื่อผมเถอะครับว่าเรื่องพวกนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์เราปรุงแต่งได้ง่ายที่สุดแล้วทุกวันนี้เราจะเดินไปหาหมอศัลยกรรมให้ช่วยแก้หน้าให้ดูรวยแค่ไหนก็ได้หรือแม้แต่ความเชื่อที่กำลังฮิตกันอย่างการไปสักลายมือเพื่อหวังจะเปลี่ยนเส้นวาสนาหรือขีดเส้นเงินล้านให้ตัวเองดวงเฮงขึ้นมาทุกอย่างมันจัดการได้ไม่ยากครับแต่กลับมีอวัยวะหนึ่งที่มันอยู่ห่างไกลจากการควบคุมของสมองและหัวใจเราที่สุดนั่นก็คือนิ้วเท้าครับและนี่คือเหตุผลที่นักจิตวิทยาระดับโลกและนักอ่านภาษากายต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเท้าคือส่วนที่โกหกไม่ได้ที่สุดในร่างกายมนุษย์เราแล้วทำไมผมถึงบอกว่าต้องเป็นนิ้วเท้าลองนึกภาพตามผมดูนะครับในทางจิตวิทยาเขามีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเรื่องของสมองส่วนที่เรียกว่า Limbic System สมองส่วนนี้แหละครับที่ทำหน้าที่คอยควบคุมอารมณ์และสัญชาตญาณความอยู่รอดของเราซึ่งจุดเด่นของมันคือมันทำงานเร็วมากจนเราควบคุมไม่ทันเลยครับลองนึกดูว่าเวลาเราเจอเรื่องที่ทำให้ประหม่าดีใจสุดขีดหรือแม้แต่กำลังกลัวใบหน้าเราอาจจะยังพยายามทำเป็นนิ่งสงบได้นะครับแต่เชื่อเถอะว่านิ้วเท้าของคุณมันจะแอบจิกแอบเกร็งหรือขยับไปมาเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยสักนิดพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่มันชอบหลุดออกมาแบบนี้แหละครับที่มันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กจนเราโตเป็นผู้ใหญ่จนในที่สุดมันเข้าไปหล่อหลอมและจัดระเบียบให้โครงสร้างนิ้วเท้าแต่ละนิ้วมีความยาวหรือสั้นที่แตกต่างกันไปและตรงนี้เองครับที่เป็นเหมือนบันทึกรหัสลับที่จะบอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนประเภทไหนกล้าตัดสินใจเสี่ยงแค่ไหนหรือมีวาสนาในการดึงดูดโชคลาภเข้ามาหาตัวได้มากเท่าไหร่กันแน่ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์โลกศาสตร์ของการดูเท้าที่เรียกกันว่าโพโดแมนซีไม่ใช่เรื่องที่ใครจะมาคิดขึ้นมาเล่นๆนะครับแต่มันคือการรวบรวมสถิติที่เก็บกันมานานหลายพันปีจากอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยทั้งฝั่งกรีกอียิปต์จีนและอินเดียเชื่อไหมครับว่าพวกช่างแกะสลักรูปปั้นเทพเจ้าที่ดูสง่างามระดับโลกหรือจิตรกรฝีมือเอกที่วาดรูปกษัตริย์ผู้มั่งคั่งในสมัยก่อนพวกเขาไม่ได้วาดนิ้วเท้าสุ่มๆให้มันครบ5นิ้วไปอย่างนั้นเองนะครับแต่พวกเขาตั้งใจสลักสัดส่วนนิ้วเท้าที่เฉพาะเจาะจงลงไปเพราะคนในสมัยนั้นเขาสังเกตเห็นมานานแล้วครับว่ากลุ่มคนที่ขึ้นมามีอำนาจและมีทรัพย์สมบัติมหาศาลมักจะมีสัดส่วนความยาวนิ้วเท้าที่พิเศษและมันแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างน่าประหลาดใจจนสิ่งนี้กลายเป็นบรรทัดฐานของคำว่าคนรวยที่ถูกส่งต่อกันมาเป็นพันปีจนถึงยุคปัจจุบันนี้เลยครับแต่ถ้าใครยังรู้สึกว่ามันดูเป็นความเชื่อโบราณเกินไปลองมาดูในมุมของวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้จริงกันบ้างครับเรื่องนี้ยิ่งน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีกเพราะนักวิจัยในยุคปัจจุบันเขาเริ่มพบความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของนิ้วกับระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ทารกได้รับตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยครับฮอร์โมนตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวกำหนดระดับความเชื่อมั่นในตัวเองความกล้าหาญในการตัดสินใจและความสามารถในการมองเห็นโอกาสที่จะทำเงินในวันที่คนอื่นมองเห็นแต่ปัญหาเพราะฉะนั้นเรื่องนิ้วเท้ามันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของดวงดีหรือไม่ดีแต่มันคือต้นทุนทางบุคลิกภาพที่ธรรมชาติเขาเป็นคนสลักไว้บนเท้าของคุณเพื่อจะบอกว่าคุณถูกออกแบบมาให้เป็นนักล่าโอกาสที่หาเงินเก่งหรือว่าเป็นผู้รักษาความมั่นคงที่เก็บเงินอยู่กันแน่ครับลองพิจารณาดูให้ดีนะครับในศาสตร์ของจีนโบราณเขาเปรียบเท้าของคนเราเหมือนกับรากแก้วของต้นไม้ครับถ้าวันนี้รากของคุณแข็งแรงอิ่มหนาและมีสัดส่วนที่ถูกต้องต้นไม้ชีวิตของคุณย่อมจะผลิตดอกออกผลเป็นความมั่งคั่งได้ง่ายกว่าคนอื่นอย่างแน่นอน
และนิ้วทั้ง10นิ้วของคุณนี่แหละครับที่ทำหน้าที่เหมือนกับเสาอากาศที่คอยรับพลังงานและสื่อสารนิสัยลึกๆของคุณออกมาบางคนนิ้วชี้ยาวโดดเด่นออกมาหรือบางคนนิ้วโป้งดูอวบอิ่มทุกอย่างที่คุณเห็นมันคือลายแทงที่บอกว่าจังหวะชีวิตของคุณจะก้าวไปทางไหนและโชคลาภจะวิ่งเข้าหาคุณในรูปแบบใดกันแน่ความน่าทึ่งของเรื่องนี้คือคนส่วนใหญ่ชอบซ่อนความลับนี้ไว้ภายใต้ถุงเท้าและรองเท้าเกือบตลอดเวลาเลยครับเราแทบจะไม่เคยสังเกตกันเลยว่ารหัสลับที่บอกว่าเราจะรวยหรือจะรุ่งจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ตัวเรามากขนาดไหนการที่คุณได้รู้ความหมายของนิ้วเท้าตัวเองก่อนใครในวันนี้จึงเหมือนกับการที่คุณได้ถือคู่มือชีวิตฉบับที่โกหกไม่ได้อยู่ในมือนั่นเองครับเพราะในขณะที่ใบหน้าของคุณอาจจะบอกในสิ่งที่คุณอยากเป็นหรืออยากให้คนอื่นเห็นแต่นิ้วเท้าต่างหากครับที่จะตะโกนบอกสิ่งที่คุณเป็นจริงๆออกมาและสิ่งที่ตัวคุณเป็นจริงๆนั่นแหละครับที่จะพาให้เงินทองและโชคลาภไหลเข้ามาหาคุณในที่สุดสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันต่อจากนี้ผมจะไม่ใช้วิธีการเดาสุ่มนะครับแต่เราจะไปขุดให้ลึกถึงต้นตอเลยว่าทำไมคนในอารยธรรมกรีกถึงต้องให้ความสำคัญกับคนที่มีนิ้วเท้าแบบหนึ่งหรือทำไมเศรษฐีชาวจีนถึงต้องมองหาลักษณะเท้าที่สมบูรณ์มากกว่าส่วนอื่นของร่างกายเราจะมาถอดรหัสกันให้ชัดครับว่าสัดส่วนความยาวของนิ้วแต่ละนิ้วมันเชื่อมโยงกับการตัดสินใจทางการเงินของคุณได้อย่างไรและที่สำคัญที่สุดที่หลายคนอาจจะกำลังเริ่มกังวลอยู่ในตอนนี้ก็คือถ้าลองก้มมองดูแล้วนิ้วเท้าของเราไม่ได้เป็นไปตามลักษณะที่เขาว่ากันว่ารวยล่ะหรือถ้ามันดูไม่เหมือนทรงเท้าเศรษฐีในตำราเลยเราจะมีวิธีแก้ไขหรือมีเคล็ดลับอะไรที่จะช่วยปรับจังหวะชีวิตและเสริมวาสนาของเราให้ดีขึ้นได้บ้างเรื่องนี้มีแนวทางที่น่าสนใจและทำได้จริงซ่อนอยู่ครับเตรียมตัวและเตรียมเท้าของคุณให้พร้อมนะครับเพราะหลังจากที่คุณได้รับข้อมูลเหล่านี้ไปแล้วการก้มมองเท้าตัวเองของคุณในวันพรุ่งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณอาจจะเพิ่งค้นพบวันนี้ก็ได้ว่าวาสนาเศรษฐีที่คุณตามหามาทั้งชีวิตจริงๆแล้วมันอยู่ติดตัวคุณมาตั้งแต่วินาทีแรกที่ลืมตาดูโลกแล้วเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาคุณยังไม่เคยมีโอกาสได้ถอดรหัสมันออกมาให้เห็นชัดๆเท่านั้นเองครับถ้าตอนนี้ใครก้มลงมองเท้าตัวเองแล้วเห็นว่านิ้วโป้งคือพี่ใหญ่ที่ยาวที่สุดและนิ้วอื่นๆเรียงรถหลั่นสั้นลงไปเป็นแนวเฉียงอย่างสวยงามเหมือนขั้นบันไดที่เทลาดลงมายินดีด้วยครับคุณกำลังครอบครองสิ่งที่ทั่วโลกเรียกว่า Egyptian Foot หรือนิ้วเท้าแบบอียิปต์โบราณซึ่งถือเป็นหนึ่งในทรงเท้าที่สวยและมีเสน่ห์ที่สุดในแง่ของสัดส่วนครับทำไมถึงต้องเป็นอียิปต์เรื่องนี้มีเบื้องหลังที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ครับหากเราลองย้อนเวลากลับไปดูภาพวาดฝาผนังในสุสานฟิลาโอหรือรูปสลักของบรรดาเชื้อพระวงศ์ในอาณาจักรอียิปต์โบราณสิ่งหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์สังเกตเห็นตรงกันคือความแปะของรูปเท้าครับในยุคนั้นรูปทรงเท้าแบบนี้คือสัญลักษณ์ของความสง่างามและความสมบูรณ์แบบที่บ่งบอกถึงชนชั้นได้ชัดเจนลองนึกภาพตามผมนะครับในดินแดงที่เต็มไปด้วยทรายร้อนระอุและสภาพอากาศที่โหดร้ายคนที่มีรูปเท้าเรียวสวยแบบนี้ส่วนใหญ่คือกลุ่มคนที่ไม่ต้องออกไปเดินเท้าเปล่าทำงานหนักกลางแดดไม่ต้องแบกหินสร้างพีระมิดจนรูปเท้าบิดเบี้ยวหรือหนาเตอะแต่เป็นกลุ่มชนชั้นสูงที่สวมรองเท้าแตะสารอย่างดีหรือได้รับการดูแลปรนนิบัติอย่างประณีตครับรูปทรงนิ้วเท้าแบบอียิปต์จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของวาสนาชนชั้นสูงที่ตกทอดมาเป็นพันปีจนกลายเป็นสถิติที่น่าสนใจในปัจจุบันครับในแง่ของบุคลิกภาพที่เชื่อมไปถึงเรื่องการเงินคนที่มีนิ้วเท้าแบบอียิปต์มักจะถูกเปรียบเปรยเป็นว่าเศรษฐีเงียบครับคือคุณมักจะเป็นคนที่รักความเป็นส่วนตัวสูงมากมีระเบียบวินัยในตัวเองและที่สำคัญคือเป็นคนที่เก็บความลับเก่งเหมือนขุมทรัพย์ที่ถูกซ่อนไว้มิดชิดในพีระมิดเลยครับคุณไม่ใช่คนที่ชอบเป่าประกาศว่าตัวเองมีเงินเท่าไหร่หรือกำลังจะทำโปรเจกต์ใหญ่ขนาดไหนแต่คุณจะซุ่มทำเงียบๆจนประสบความสำเร็จแล้วค่อยเผยออกมาให้คนอื่นเห็นทีเดียวซึ่งนิสัยแบบนี้แหละครับที่เป็นอาวุธลับในโลกธุรกิจเพราะคู่แข่งจะเดาทางคุณยากมากคุณมีความสุขุมรอบคอบและมักจะตัดสินใจบนพื้นฐานของความมั่นคงเป็นหลักครับถ้าถามถึงเรื่องทางรวยของคนกลุ่มนี้บอกเลยว่าคุณรวยแบบน้ำซึมบ่อสายครับ
คุณไม่ใช่สายพนันหรือว่าสายที่ชอบเอาเงินไปเสี่ยงดวงแบบหมดเนื้อหมดตัวแต่คุณคือนักสะสมความมั่งคั่งตัวจริงครับคนนิ้วเท้าแบบอียิปต์ส่วนใหญ่จะมีพรสวรรค์ในการบริหารจัดการทรัพย์สินที่จับต้องได้เช่นอสังหาริมทรัพย์ทองคำหรือการลงทุนระยะยาวที่ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอคุณมีความอดทนสูงที่จะรอให้ผลกำไรค่อยๆเติบโตและที่น่าสนใจคือคนกลุ่มนี้มักจะมีดวงผู้อุปถัมภ์ที่ดีครับอาจจะเป็นมรดกจากครอบครัวหรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่เอ็นดูในความนอบน้อมและดูมีระเบียบวินัยของคุณนั่นเองครับในทางจิตวิทยาสากลหรือที่นักอ่านเท้าชาวอังกฤษอย่างเจนชีแฮนเคยวิเคราะห์ไว้เธอสังเกตว่าคนที่มีนิ้วโป้งยาวโดดเด่นมักจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงและมีความเป็นศิลปินในตัวครับแต่ความสร้างสรรค์ของคุณจะถูกควบคุมด้วยความจริงจังและเป้าหมายที่ชัดเจนคุณไม่ได้เพ้อฝันไปวันๆแต่คุณจะหาวิธีเปลี่ยนไอเดียเหล่านั้นให้กลายเป็นเงินทองที่มั่นคงได้เสมอจุดแข็งอีกอย่างคือเรื่องวินัยทางการเงินครับคุณมักจะรู้ตัวเสมอว่าตอนนี้เงินในบัญชีเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่และคุณจะรู้สึกไม่สบายใจเลยถ้าการเงินเริ่มขาดสภาพคล่องละเอียดรอบคอบตรงนี้เองครับที่ทำให้คนนิ้วเท้าแบบอียิปต์มักจะไม่ค่อยตกอับเรื่องการเงินเพราะคุณมีแผนสำรองให้ชีวิตอยู่ตลอดเวลาครับแต่สิ่งที่น่าระวังสำหรับคนวาสนาอียิปต์ก็มีเหมือนกันครับโดยความที่คุณรักความสบายและชอบความสวยงามบางครั้งคุณอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องของภาพลักษณ์หรือการตามใจตัวเองในเรื่องของรสนิยมที่ค่อนข้างสูงได้ง่ายครับแต่ก็นั่นแหละครับเพราะคุณหาเงินเก่งและเก็บเงินเป็นการให้รางวัลตัวเองด้วยความหรูหราบ้างจึงมักจะไม่กระทบกับโครงสร้างการเงินส่วนใหญ่ของคุณเท่าไหร่ครับลองก้มมองเท้าตัวเองอีกครั้งนะครับถ้าคุณมีรูปทรงแบบนี้จริงๆให้รู้ไว้เลยว่าคุณมีต้นทุนทางนิสัยของคนรวยที่ยั่งยืนติดตัวมาแต่เกิดครับคุณมีพลังของความนิ่งและความสุขุมที่เป็นจุดแข็งในการดึงดูดทรัพย์สินที่มั่นคงเข้ามาหาตัวคุณสิ่งสำคัญคือคุณต้องใช้ความระเบียบวินัยที่เป็นจุดเด่นนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดในการวางแผนอนาคตเพราะสำหรับคุณแล้วความมั่งคั่งไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคแบบฟลุกๆครับแต่มันมาจากการที่คุณก้าวเดินอย่างเป็นจังหวะที่มั่นคงและถูกต้องตามแผนที่คุณวางไว้ต่างหากครับรูปทรงเท้าแบบอียิปต์จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามภายนอกครับมันคือบันทึกประวัติศาสตร์ความมั่งคั่งที่สลักไว้บนร่างกายของคุณเพื่อบอกว่าคุณคือกลุ่มคนที่มีวาสนาในการเป็นผู้กุมความลับของความสำเร็จที่เงียบเชียบแต่ทรงพลังที่สุดกลุ่มหนึ่งในโลกเลยครับถ้าตอนนี้ใครก้มลงมองเท้าตัวเองแล้วเห็นว่านิ้วที่2หรือนิ้วชี้เท้าของคุณมันดันยาวกว่านิ้วโป้งยื่นเด่นออกมาจนสังเกตได้ชัดเจนสิ่งนี้ในสากลโลกเขาเรียกกันว่ากรีกฟุตหรือนิ้วเท้าแบบกรีกโบราณครับซึ่งในแง่ของวาสนาและบารมีรูปทรงนี้มีเบื้องหลังที่ทรงพลังและน่าสนใจมากจริงๆครับทำไมถึงต้องเป็นกรีกลองนึกภาพตามผมนะครับหากคุณมีโอกาสได้ไปเยือนพิพิธภัณฑ์ระดับโลกอย่างลูฟร์หรือได้เห็นรูปปั้นกรีกโบราณที่ดูสง่างามระดับตำนานอย่างเช่นรูปสลักเทพีวีนัสหรือแม้แต่รูปปั้นเดวิดของไมเคิลแองเจโลสิ่งหนึ่งที่ช่างแกะสลักเอกของโลกจงใจใส่ไว้เหมือนกันหมดคือนิ้วชี้เท้าที่ยาวกว่านิ้วโป้งครับนี่ไม่ใช่ความผิดพลาดทางการแพทย์หรือเรื่องบังเอิญนะครับแต่มันคือสัญลักษณ์ของความงามตามอุดมคติและพลังแห่งสติปัญญาในยุคนั้นครับชาวกรีกโบราณเชื่อว่าคนที่มีนิ้วชี้ยาวคือกลุ่มคนที่มีพลังงานในตัวสูงมากมีความเฉลียวฉลาดและมีวิญญาณของผู้นำแฝงอยู่ในสายเลือดมาตั้งแต่เกิดครับในเชิงของบุคลิกภาพที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องการเงินและการทำธุรกิจคนที่มีนิ้วเท้าแบบกรีกมักจะมีสัญชาตญาณของนักลงทุนหรือเจ้าของกิจการที่มีความกล้าได้กล้าเสียสูงมากครับคุณไม่ใช่คนที่ชอบอยู่นิ่งๆหรือรอให้โอกาสลอยมาหาแต่คุณคือคนที่พร้อมจะก้าวออกไปล่าโอกาสด้วยตัวเองคุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงและรักอิสระเหนือสิ่งอื่นใดซึ่งในโลกของการทำงานความเป็นคนมีความมั่นใจและกล้าตัดสินใจนี่แหละครับที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งมหาศาลเพราะในจังหวะที่คนอื่นกำลังลังเลคุณมักจะเป็นคนแรกที่มองเห็นช่องทางและกล้าลงมือก่อนใครเสมอครับถ้าพูดถึงทางรวยของคนกลุ่มนี้เงินทองของคุณมักจะมาจากบารมีและคอนเนคชั่นครับด้วยบุคลิกที่ดูมีความเป็นผู้นำและมีความชัดเจนทำให้ผู้คนรอบข้างมักจะให้ความเกรงใจและอยากเข้ามาทำงานด้วย
พลังของคุณคือการสร้างเครือข่าย และการเป็นหัวเรือใหญ่ในโปรเจกต์ต่างๆ คุณจะประสบความสำเร็จได้ดีมากในงานที่ต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาด งานบริหาร หรือธุรกิจที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ล้ำสมัยกว่าคนอื่น เพราะคนนิ้วเท้าแบบกรีกมักจะมีวิสัยทัศน์ที่มองเห็นภาพรวมได้กว้างไกลกว่าคนทั่วไปครับ แต่ในเมื่อเครื่องยนต์ชีวิตของคุณถูกออกแบบมาให้เป็นรถสปอร์ตที่เร็วและแรง สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ คือเรื่องของอารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผลในบางครั้งครับ ด้วยความที่คุณเป็นคนไฟแรง และอยากให้ทุกอย่างสำเร็จเร็วๆ บางทีอาจจะทำให้คุณตัดสินใจไวเกินไป จนมองข้ามรายละเอียดเล็กๆ หรือความมั่นใจที่สูงเกินไป ก็อาจจะกลายเป็นกำแพงที่ทำให้คุณไม่ได้ฟังคำเตือนของคนรอบข้าง ซึ่งในเรื่องของการเงินและการลงทุน ความผิดพลาดเพียงจุดเดียวก็อาจจะส่งผลกระทบที่ใหญ่โตได้ครับ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญที่หลายคนอยากรู้ครับว่า ถ้านิ้วเท้าเราเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่รวย หรือรู้สึกว่าวาสนาไม่ทำงาน เราจะมีวิธีแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนตัวเองยังไงครับสำหรับคนที่มีนิ้วเท้าแบบกรีกแต่รู้สึกว่าชีวิตยังติดขัด เคล็ดลับการเสริมวาสนาของคุณ คือการฝึกเรื่องความนิ่งและการฟังครับ พลังผู้นำของคุณมันล้นอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องเติมเข้าไปคือความสุขุมรอบคอบครับ ลองฝึกใจเย็นๆก่อนตัดสินใจเรื่องเงินใหญ่ๆ และที่สำคัญคือการหาที่ปรึกษาหรือคู่คิดที่เป็นสายละเอียดมาคอยอุดรอยรั่วครับ เมื่อไหร่ที่คุณรวมเอาความกล้าตัดสินใจเข้ากับความรอบคอบได้ วาสนาบารมีที่คุณมีจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขในบัญชีได้อย่างรวดเร็วครับ นอกจากนี้การดูแลเท้าให้ดูมีพลังก็สำคัญครับ ตามศาสตร์จีนบอกว่าเท้าคือรากฐาน ถ้าคุณมีนิ้วที่แสดงถึงความเป็นผู้นำแต่ปล่อยให้เท้าแห้งกร้านหรือมีแผลบ่อยๆ พลังวาสนาจะล่วไหลครับ การบำรุงเท้าให้เนียนนุ่มและสะอาดอยู่เสมอจะช่วยให้ก้าวเดินของผู้นำอย่างคุณมีความมั่นคงและดึงดูดโชคลาภได้ดีขึ้นครับ ส่วนใครที่ไม่ได้มีนิ้วชี้ยาวหรือนิ้วเท้าไม่ได้เป็นทรงกรีกก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ เพราะนี่เป็นเพียงหนึ่งในรหัสของวาสนาเท่านั้น คุณสามารถดึงพลังของความเป็นผู้นำแบบกรีกมาใช้ได้ด้วยการฝึกฝนความมั่นใจและกล้าตัดสินใจให้มากขึ้นครับ ในทางกลับกันรูปทรงเท้าแบบอื่นๆที่เราจะคุยกันต่อจากนี้ก็มีทางรวยในแบบที่คนนิ้วเท้ากรีกทำไม่ได้เหมือนกันครับ การเข้าใจธรรมชาติของนิ้วเท้าตัวเองจึงไม่ใช่การดูเพื่อที่จะยอมรับชะตากรรมครับ แต่มันคือการดูเพื่อที่เราจะรู้วิธีการปรับจูนตัวเองให้เข้ากับเครื่องยนต์วาสนาที่เรามีอยู่ครับ ถ้าคุณมีเท้าทรงกรีกคุณคือผู้นำที่ต้องก้าวเดินด้วยความชัดเจนครับ เมื่อคุณรู้วิธีการจัดการกับพลังที่ตัวเองมีและก้าวไปถูกทิศทาง ความมั่งคั่งและโชคลาภที่เคยดูเหมือนไกลตัวก็จะเริ่มขยับเข้าหาคุณในจังหวะที่มั่นคงและยั่งยืนขึ้นอย่างแน่นอนครับ มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะสงสัย คือพอถอดถุงเท้าออกมาดูแล้ว เอ๊ะทำไมเท้าซ้ายกับเท้าขวาของเรามันถึงหน้าตาไม่เหมือนกัน บางคนข้างขวานิ้วโป้งยาวที่สุด แต่พอหันมามองเท้าซ้าย นิ้วชี้กลับยาวล้ำหน้าออกมา เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ และไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือการสะท้อนถึงความย้อนแย้งในตัวตน และการจัดการเรื่องเงินที่น่าสนใจมากจริงๆ ในทางร่างกายคนเราเนี่ยแทบไม่มีใครที่ซ้ายและขวาเท่ากันแบบเป๊ะๆอยู่แล้วครับ แต่ในศาสตร์การอ่านเท้าเขาให้ความสำคัญกับความต่างนี้มาก โดยเขามีหลักการแบ่งที่ชัดเจนว่า เท้าขวาคือตัวแทนของโลกภายนอกครับ มันคือเรื่องของการทำงาน อาชีพ สังคม และวิธีที่คุณแสดงออกให้คนอื่นเห็น หรือถ้าพูดในภาษาการเงินง่ายๆ คือ เท้าขวาคือวิธีที่คุณหาเงินครับ ส่วนเท้าซ้ายคือตัวแทนของโลกภายในครับ มันคือเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก ชีวิตส่วนตัว และตัวตนจริงๆ ที่คุณซ่อนไว้ไม่ให้ใครเห็น หรือในมุมความรวย เท้าซ้ายคือวิธีที่คุณใช้เงินและเก็บเงินเพื่อความสุขของตัวเองนั่นเองครับ ทีนี้ถ้าใครที่มีนิ้วเท้าสองข้างไม่เหมือนกัน มันกำลังบอกเล่าเรื่องราวชีวิตที่เข้มข้นมากครับ ลองนึกภาพตามผมดูนะครับ สมมุติว่าเท้าขวานิ้วโป้งยาวที่สุด แต่เท้าซ้ายนิ้วชี้ยาวที่สุด แบบนี้หมายความว่ายังไง ในสายตาของคนนอกหรือในที่ทำงาน คุณจะดูเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากครับ ดูสุขุม รอบคอบทำงานเป็นระบบเหมือนคนที่วางรากฐานชีวิตไว้อย่างดี ใครๆก็มองว่าคุณเป็นคนจัดการเรื่องเงินได้นิ่งและมั่นคงมาก
แต่ลึกๆในใจซึ่งสะท้อนผ่านเท้าซ้ายทรงกรีกคุณกลับเป็นคนที่มีไฟมีความทะเยอทะยานและมีความเป็นขบถซ่อนอยู่ครับคุณไม่ได้อยากแค่ทำงานไปวันๆแต่ใจจริงคุณอยากจะก้าวออกไปเป็นผู้นำอยากทำอะไรที่มันท้าทายและมีความเสี่ยงมากกว่าที่เป็นอยู่ความขัดแย้งตรงนี้แหละครับที่มักจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเวลาต้องอยู่ในกฎเกณฑ์นานๆแม้ภาพลักษณ์ภายนอกคุณจะดูทำได้ดีมากก็ตามในทางกลับกันครับแบบที่2ถ้าเท้าขวาคุณนิ้วชี้ยาวที่สุดแต่เท้าซ้ายนิ้วโป้งยาวที่สุดเรื่องราวจะสลับกันทันทีครับภายนอกคุณจะดูเป็นคนไฟแรงมากเป็นผู้นำที่กล้าตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียใครๆก็มองว่าคุณคือนักรบที่พร้อมจะพุ่งไปหาความสำเร็จแต่พอคุณกลับบ้านมาอยู่กับตัวเองหรือในเรื่องส่วนตัวจริงๆคุณกลับรักความสงบและโหยหาความมั่นคงแบบสุดๆคุณจะระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายส่วนตัวมากกว่าที่คนอื่นคิดและคุณจะรู้สึกปลอดภัยที่สุดเมื่อรู้ว่ามีเงินสำรองที่เก็บไว้มิดชิดไม่มีใครรู้ครับหลายคนคงสงสัยว่าแล้วเราต้องดูข้างไหนเป็นหลักในเรื่องความรวยถ้าถามเรื่องโอกาสในการหาเงินให้ดูที่เท้าขวาครับเพราะมันคือเท้าข้างที่เราใช้ก้าวเดินออกไปเผชิญโลกถ้าเท้าขวาเป็นทรงที่ส่งเสริมบารมีหรือการตัดสินใจคุณก็จะมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่ได้ดีแต่ถ้าถามเรื่องความมั่งคั่งที่ยั่งยืนและความสุขให้กลับมาดูที่เท้าซ้ายครับเพราะเท่าให้คุณหาเงินได้เป็นล้านจากเท้าขวาที่เก่งกาจแต่ถ้าเท้าซ้ายของคุณมีลักษณะที่บ่งบอกถึงอารมณ์ที่ไม่มั่นคงหรือความใจอ่อนเงินเหล่านั้นก็อาจจะรั่วไหลออกไปตามสภาพจิตใจได้ง่ายๆเลยครับความน่าทึ่งของความต่างซ้ายขวานี้ยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของเวลาด้วยครับในบางตำราเชื่อว่าเท้าซ้ายคืออดีตและพื้นฐานที่ติดตัวเรามาแต่เกิดส่วนเท้าขวาคือปัจจุบันและอนาคตที่เรากำลังสร้างขึ้นมาดังนั้นถ้าสองข้างไม่เหมือนกันมันแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาของตัวคุณครับคุณอาจจะเกิดมาพร้อมนิสัยแบบหนึ่งแต่ประสบการณ์ชีวิตและการทำงานได้หล่อหลอมให้คุณต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจนรูปทรงเท้าข้างที่ใช้เผชิญโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาการที่เท้าซ้ายกับเท้าขวาไม่เหมือนกันจึงไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลครับแต่มันคือเครื่องเตือนสติที่ดีที่สุดว่ามนุษย์เรามีหลายมิติและความรวยที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการมีนิ้วเท้าที่สมบูรณ์แบบเพียงข้างเดียวแต่มันเกิดจากการที่คุณเข้าใจจังหวะการก้าวของเท้าทั้งสองข้างให้สัมพันธ์กันครับเท้าข้างหนึ่งพาเราไปหาเงินส่วนอีกข้างหนึ่งพาเราไปหาความสุขถ้าคุณจัดการให้ทั้งสองข้างเดินไปด้วยกันได้อย่างมั่นคงเส้นทางสู่การเป็นเศรษฐีของคุณก็จะราบรื่นขึ้นอย่างดีครับแล้วเราจะปรับยังไงให้รวยในเมื่อมันขัดกันเองแบบนี้เคล็ดลับคือการยอมรับตัวตนทั้งสองด้านครับถ้าคุณรู้ว่าภายนอกคุณต้องเป็นผู้นำแต่ภายในต้องการความมั่นคงคุณก็ต้องหาจุดสมดุลในการลงทุนครับคือแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนที่ท้าทายตามสไตล์เท้าขวาแต่อีกส่วนใหญ่ๆต้องเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดเพื่อตอบโจทย์ความสบายใจของเท้าซ้ายเมื่อไหร่ที่ตัวตนทั้งสองข้างเดินไปในทิศทางที่ส่งเสริมกันพลังวาสนาของคุณจะทวีคูณทันทีครับลองสำรวจความต่างของตัวเองดูนะครับเพราะบางทีขุมทรัพย์ที่คุณตามหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณมีนิ้วไหนยาวที่สุดแต่อยู่ที่ว่าคุณจะจัดการกับความต่างของเท้าซ้ายและเท้าขวาของคุณให้กลายเป็นพลังที่ลงตัวที่สุดได้อย่างไรเมื่อคุณเข้าใจความลับของเท้าทั้งสองข้างแล้วการก้าวเดินไปสู่ความมั่งคั่งก็จะมั่นคงและชัดเจนขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับก้มมองเท้าตัวเองอีกสักรอบนะครับถ้าใครเห็นว่านิ้วเท้าของตัวเองดูเหมือนจะยาวเท่ากันเกือบทุกนิ้วโดยเฉพาะนิ้วโป้งนิ้วชี้และนิ้วกลางหรือบางคนอาจจะเรียงเท่ากันไปจนถึงนิ้วก้อยเลยจนทำให้รูปเท้าดูเป็นทรงสี่เหลี่ยมตัดตรงสิ่งนี้ในตำราสากลเขาเรียกว่า square foot หรือบางคนอาจจะรู้จักในชื่อ peasant foot หรือ roman foot ครับแม้ชื่ออาจจะฟังดูธรรมดาแต่ในทางวาสนาและศาสตร์การอ่านคนนี่คือรูปทรงของคนสร้างตัวและเป็นรากฐานของมหาเศรษฐีที่มั่งคั่งที่สุดกลุ่มหนึ่งเลยทีเดียวครับทำไมผมถึงบอกว่านี่คือทรงเท้าของคนสร้างตัวลองนึกภาพตามผมนะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปในวิชาโง่เฮงของจีนโบราณหรือศาสตร์ที่เรียกว่า Chinese Physiognomy เขาให้ความสำคัญกับความสมดุลและความมั่นคงเป็นอันดับหนึ่งครับเขาเปรียบเท้ามนุษย์เ
เป็นเหมือนกับรากของต้นไม้ ต้นไม้จะเติบโตจนสูงใหญ่และยืนหยัดผ่านลมพายุไปได้นานนับร้อยปี รากของมันต้องยึดเกาะดินได้แน่นและแผ่กระจายอย่างสมดุลครับ คนที่มีนิ้วเท้าเรียงเสมอกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจึงเปรียบเสมือนคนที่มีรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะน้ำหนักตัวจะถูกกระจายลงไปที่นิ้วเท้าทุกนิ้วอย่างเท่าเทียมกันทำให้การก้าวเดินแต่ละก้าวมีความหนักแน่นมั่นคงและไม่โอนเอียงไปตามแรงลมได้ง่ายๆครับในแง่ของบุคลิกภาพที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องการเงินคนที่มีเท้าทรงสี่เหลี่ยมมักจะเป็นคนที่มีความจริงจังและซื่อตรงมากครับคุณไม่ใช่คนที่จะมานั่นเพ้อฝันถึงโชคลาภที่ลอยลงมาจากฟ้าแต่คุณคือคนที่เชื่อมั่นในน้ำพักน้ำแรงของตัวเองแบบ100%คุณเป็นคนที่มีตรรกะดีเยี่ยมมีความอดทนสูงและที่สำคัญคือเป็นคนที่ไว้ใจได้ที่สุดในเรื่องของการทำงานครับใครที่ทำธุรกิจกับคนกลุ่มนี้จะรู้สึกสบายใจเพราะคุณเป็นคนรักษาคำพูดและมีจังหวะการทำงานที่สม่ำเสมอความรวยของคุณจึงไม่ใช่เรื่องฟลุกแต่เป็นความมั่งคั่งที่ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจนกลายเป็นปึกแผ่นเหมือนกับการก่อกำแพงจีนที่ต้องใช้ก้อนอิฐทีละก้อนวางทับซ้อนกันอย่างใจเย็นครับถ้าจะพูดถึงทางรวยของคนกลุ่มนี้บอกเลยว่าคุณคือเจ้าสัวตัวจริงครับเงินทองของคุณมักจะมาจากธุรกิจที่ต้องใช้ความสม่ำเสมอและการบริหารจัดการที่เป็นระบบคุณเก่งมากในเรื่องของการวางโครงสร้างการคุมคนและการทำให้กิจการค่อยๆขยายตัวอย่างยั่งยืนครับคุณไม่ใช่สายฉาบฉวยที่เน้นกำไรเร็วๆแล้วจบไปแต่คุณมองการไกลถึงการสร้างอาณาจักรที่ส่งต่อให้ลูกหลานได้ครับจุดเด่นที่สุดคือคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่แค่ไหนคุณจะค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปราะอย่างใจเย็นจนสุดท้ายคุณนั่นแหละครับที่จะเป็นคนที่เหลือรอดและประสบความสำเร็จในระยะยาวครับในทางจิตวิทยาสากลหรือศาสตร์การอ่านเท้าจากฝั่งตะวันตกเขาวิเคราะห์ว่าคนนิ้วเท้าเสมอกันคือคนที่เป็นนักปฏิบัติครับคุณมักจะวิเคราะห์ทุกอย่างด้วยเหตุและผลก่อนจะควักเงินลงทุนอะไรสักอย่างคุณจะหาข้อมูลจนแน่ใจจะไม่มีทางเห็นคนกลุ่มนี้เอาเงินไปทิ้งกับอะไรที่ดูไม่สมเหตุสมผลเด็ดขาดครับความละเอียดรอบคอบตรงนี้เองที่เป็นเกราะป้องกันชั้นดีที่ทำให้คุณแทบจะไม่เคยล้มละลายหรือหมดตัวเลยครับคุณอาจจะรวยช้ากว่าคนอื่นนิดหน่อยในช่วงเริ่มต้นแต่ความรวยของคุณจะแข็งแรงและมั่นคงกว่าคนอื่นหลายเท่าตัวเลยครับทีนี้มาถึงสิ่งที่หลายคนสงสัยครับว่าถ้าเรามีเท้าทรงนี้แต่ตอนนี้ยังไม่รวยหรือรู้สึกว่าทำไมเหนื่อยเหลือเกินเราจะมีวิธีแก้ไขหรือส่งเสริมวาสนาของเรายังไงเคล็ดลับสำคัญคือเรื่องพลังงานที่ไหลเวียนครับด้วยความที่คุณเป็นคนหนักเอาเบาสู้บางครั้งคุณอาจจะปล่อยให้เท้าของตัวเองแห้งกร้านหนังเท้าหนาหรือมีรอยแตกซึ่งในทางศาสตร์จีนบอกว่านี่คือสัญญาณของพลังงานที่อุดตันครับถ้าคุณอยากให้โชคลาภไหลเวียนคุณต้องเริ่มจากการดูแลรากแก้วของคุณให้ดีก่อนครับลองหาเวลาแช่น้ำอุ่นนวดเท้าให้นุ่มและรักษาความสะอาดอย่าให้เท้าหยาบกระด้างครับเพราะเท้าที่นุ่มและอิ่มหนาคือสัญลักษณ์ของถังเก็บเงินที่สมบูรณ์ครับเมื่อรากของคุณนุ่มนวลและยืดหยุ่นพลังงานความมั่งคั่งก็จะไหลเข้าสู่ตัวคุณได้ง่ายขึ้นครับนอกจากนี้การเสริมวาสนาในเชิงพฤติกรรมคือการเลือกดินที่จะไปอย่างรากครับเนื่องจากคุณเป็นคุณเก่งที่ลงมือทำจริงคุณต้องเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือทำธุรกิจที่เอื้อต่อการเติบโตระยะยาวอย่าไปเสียเวลากับงานเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีอนาคตเพราะศักยภาพของคุณคือการเป็นเจ้าของกิจการหรือผู้บริหารระดับสูงครับเมื่อคุณหาดินที่รวยเจอแล้วพลังของนิ้วเท้าที่เสมอกันจะช่วยให้คุณยึดครองพื้นที่นั้นได้อย่างมั่นคงและยาวนานกว่าใครครับสำหรับคนที่มีรูปเท้าทรงอื่นก็สามารถดึงเอาความนิ่งและความขยันแบบคนเท้าสี่เหลี่ยมมาปรับใช้ได้ครับเพราะความรวยที่ยั่งยืนที่สุดในโลกมักจะมีพื้นฐานมาจากความสม่ำเสมอแบบนี้นั่นเองครับ
การที่ธรรมชาติสลักรูปทรงสี่เหลี่ยมไว้บนนิ้วเท้าของคุณมันคือคำยืนยันครับว่าคุณคือคนที่ถูกออกแบบมาเป็นเสาหลักเป็นคนที่สามารถสร้างความมั่งคั่งจากศูนย์จนกลายเป็นร้อยได้ด้วยความสามารถของตัวเองล้วนๆครับเมื่อคุณเข้าใจความแข็งแกร่งของรากฐานตัวเองแบบนี้แล้วขอให้มั่นใจในทุกก้าวที่เดินไปครับเพราะทุกย่างก้าวของคุณคือการถมทางไปสู่ความเป็นมหาเศรษฐีที่ไม่มีใครจะมาสั่นคลอนคุณได้เลยครับคราวนี้ผมอยากให้ทุกคนลองทำอะไรที่ต่างออกไปนิดหนึ่งครับลองวางเท้าลงบนพื้นตามปกติในท่าที่สบายที่สุดแล้วลองสังเกตดูว่าระหว่างนิ้วเท้าแต่ละนิ้วของคุณมีช่องว่างขนาดไหนบางคนนิ้วเท้าชิดกันสนิทจนแทบไม่มีแสงลอดผ่านได้เลยแต่บางคนกลับมีช่องว่างเห็นได้ชัดเจนเหมือนเราตั้งใจกางนิ้วออกสิ่งนี้ในศาสตร์ Western Solistry หรือการอ่านเท้าฝั่งตะวันตกเขาไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของสรีระทั่วไปนะครับแต่มันคือการถอดรหัสบุคลิกภาพที่น่าทึ่งมากโดยเขาเรียกช่องว่างนี้ว่า The Free Spirit Gap หรือช่องว่างของคนรักอิสระนั่นเองครับถ้าคุณก้มมองแล้วเห็นว่านิ้วเท้าของคุณมีช่องว่างห่างกันอย่างชัดเจนโดยเฉพาะระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้หรือนิ้วอื่นๆก็ดูมีพื้นที่ว่างให้หายใจได้เยอะในทางจิตวิทยาการอ่านเท้าเขาบอกว่าคุณคือคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างกว้างและรักเป็นอิสระเหนือสิ่งอื่นใดครับคุณเป็นคนประเภทที่ไม่ชอบให้ใครมาขีดเส้นตายให้เดินไม่ชอบถูกบังคับให้อยู่ในกฎเกณฑ์ที่ไร้เหตุผลและมักจะมีทางเดินเป็นของตัวเองเสมอในหัวของคุณมักจะเต็มไปด้วยไอเดียใหม่ๆและความต้องการแสวงหาประสบการณ์ชีวิตที่แปลกใหม่อยู่ตลอดเวลาครับแต่ความน่าสนใจมันอยู่ที่ตรงนี้ครับความรักอิสระและนิสัยใจกว้างของคุณเนี่ยแหละที่มันมักจะเชื่อมโยงไปถึงอาการที่คนโบราณเขาเตือนไว้ว่าอาจจะเป็นถุงเงินรั่วได้ง่ายๆครับทำไมคนนิ้วเท้าห่างถึงมีโอกาสเก็บเงินไม่อยู่ลองนึกภาพตามผมดูนะครับในแง่ของสถิตินิสัยที่นักอ่านเท้าฝั่งตะวันตกเขาเก็บข้อมูลมาคนที่มีช่องว่างระหว่างนิ้วเยอะมักจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกมากกว่าตัวเลขครับสำหรับคุณแล้วเงินไม่ใช่แค่กระดาษหรือตัวเลขในสมุดบัญชีแต่มันคือเครื่องมือที่จะพาคุณไปหาอิสรภาพต่างหากครับคุณมักจะยินดีจ่ายเงินไปกับการซื้อประสบการณ์ชีวิตเช่นการออกไปเดินทางท่องเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไปการได้ไปลิ้มลองของอร่อยๆหรือแม้แต่การเปย์เพื่อซื้อความสุขให้กับคนที่คุณรักคุณเป็นคนประเภทที่ถ้าเห็นเพื่อนลำบากหรือเห็นสิ่งที่มันจะช่วยเติมเต็มความรู้สึกข้างในได้คุณจะควักกระเป๋าออกมาจ่ายได้ไวมากแบบแทบไม่ทันคิดซึ่งจุดนี้เองครับที่เป็นเหมือนช่องว่างที่ทำให้เงินไหลผ่านมือคุณไปได้ง่ายและรวดเร็วกว่าคนอื่นมากครับในทางกลับกันถ้าใครก้มดูแล้วเห็นว่านิ้วเท้าของตัวเองชิดกันสนิทจนไม่มีรูรั่วเลยบุคลิกทางด้านการเงินจะตรงกันข้ามกันทันทีครับคุณจะเป็นคนที่ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายอย่างมากเป็นคนที่คิดแล้วคิดอีกก่อนจะยอมเสียเงินและมักจะมีความกังวลเรื่องความมั่นคงในอนาคตสูงกว่าคนนิ้วห่างครับซึ่งความต่างตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าลักษณะทางกายภาพของเท้าสัมพันธ์กับวิธีคิดและการจัดการทรัพย์สินในกระเป๋าเราอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวครับทีนี้คำถามสำคัญคือถ้าเรามีช่องว่างระหว่างนิ้วเยอะแล้วเราไม่อยากเป็นเศรษฐีถุงเงินรั่วเราจะมีวิธีแก้ไขหรือบริหารวาสนาของเรายังไงเรื่องนี้ผมบอกเลยครับว่าเราไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรมาอุดช่องว่างที่นิ้วเท้าทางกายภาพนะครับเพราะนั่นคือลักษณะธรรมชาติที่บอกตัวตนที่ยอดเยี่ยมของคุณอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราต้องอุดจริงๆคือช่องว่างทางอารมณ์ในการใช้เงินครับเคล็ดลับสำหรับคนนิ้วเท้าห่างคือการใช้ระบบจัดการแบบหักดิบครับเนื่องจากคุณเป็นคนรักอิสระการจะมานั่งจดบัญชีรายวันแบบละเอียดอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและทำได้ไม่นานวิธีที่ได้ผลที่สุดคือการตั้งระบบโอนเงินอัตโนมัติไปเก็บไว้ในบัญชีที่ถอนยากที่สุดทันทีที่เงินเข้าครับคือต้องทำให้เงินส่วนที่ควรเก็บมันหายไปจากสายตาก่อนที่คุณจะทันได้ใช้ความใจกว้างของคุณแจกจ่ายมันออกไปนั่นเองครับนอกจากนี้ในทางศาสตร์การดูแลเท้าเพื่อเสริมพลังงานของฝั่งตะวันตกคนที่นิ้วเท้าห่างมักจะมีพลังงานที่กระจายตัวเกินไปหน่อยครับ
วิธีเสริมวาสนาที่เขาแนะนำกันคือการ grounding หรือการดึงพลังงานกลับมาสู่ศูนย์กลางด้วยการแช่เท้าในน้ำเกลืออุ่นๆหรือที่เรียกว่า sea salt soak ครับเกลือตามความเชื่อสากลมีคุณสมบัติในการล้างพลังลบและช่วยให้จิตใจสงบนิ่งขึ้นได้การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณมีความนิ่งมากขึ้นมีสติในการตัดสินใจเรื่องเงินทองได้ดีขึ้นและไม่ปล่อยให้กระแสอารมณ์พาเงินไหลออกไปตามช่องว่างของนิ้วเท้าได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนครับที่น่าทึ่งคือมีการเก็บข้อมูลจากกลุ่มศิลปินนักสร้างสรรค์หรือแม้แต่นักเดินทางระดับโลกพบว่าคนกลุ่มนี้มีสัดส่วนของคนที่มีนิ้วเท้าห่างสูงมากครับซึ่งมันตอกย้ำว่ารูปทรงของเท้าสัมพันธ์กับวิถีชีวิตที่คุณเลือกจริงๆคุณอาจจะไม่ได้เก็บเงินเก่งเท่าคนนิ้วชิดในตอนเริ่มต้นแต่วาสนาของคุณคือการเป็นคนหาเงินเก่งจากไอเดียที่อิสระและเป็นคนที่ใช้ชีวิตเป็นครับตราบใดที่คุณอุดรูรั่วด้วยระบบการจัดการที่ถูกต้องคุณก็จะยังสามารถใช้ชีวิตที่รักอิสระได้โดยไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องความมั่นคงในตอนท้ายครับลองเช็คนิ้วเท้าของคนรอบข้างหรือหุ้นส่วนธุรกิจดูก็ได้นะครับถ้าคุณพบว่าใครที่มีนิ้วเท้าห่างกันมากๆให้รู้ไว้เลยว่าเขาคนนั้นคือเพื่อนที่ใจดีและซัพพอร์ตคุณได้ดีที่สุดแต่ถ้าต้องทำธุรกิจร่วมกันคุณอาจจะต้องเป็นคนช่วยดูเรื่องตัวเลขหรือบัญชีให้เขาครับความต่างของช่องว่างระหว่างนิ้วจึงไม่ใช่แค่เรื่องของดวงแต่มันคือการเข้าใจจังหวะการไหลเวียนของเงินในชีวิตเราเมื่อเราเข้าใจจุดนี้และเริ่มปิดรอยรั่วทางนิสัยได้ความมั่งคั่งที่คุณสร้างมาด้วยไอเดียที่บันเจิดก็จะยังคงอยู่กับคุณและพร้อมที่จะพาคุณไปก้าวเดินในโลกกว้างได้อย่างสง่างามและมั่นคงที่สุดครับทีนี้ลองเอามือลูบหลังเท้าตัวเองดูตอนนี้เลยครับถ้าลูบไปแล้วเจอแต่กระดูกแข็งๆหรือเห็นเส้นเลือดปูดขึ้นมาเป็นสายผมอยากให้คุณตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้ดีครับเพราะในศาสตร์โง่เฮงของจีนโบราณเขาไม่ได้ดูแค่หน้าตาเพื่อบอกวาสนาอย่างเดียวแต่เขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าความอิ่มเอิบของร่างกายมากโดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่าหลังเท้าหรือที่ภาษาจีนเรียกกันว่าจู่ฮกครับเขาเปรียบหลังเท้าเหมือนกับถังเก็บเสบียงหรือฝาครอบถังเก็บเงินของคนเราลองนึกภาพตามนะครับถ้าหลังเท้าของคุณอิ่มหนามีเนื้อนุ่มนวลและไม่มีกระดูกโผล่ขึ้นมาให้เห็นชัดเจนในทางศาสตร์จีนถือว่าคุณคือคนที่มีต้นทุนวาสนาสูงกว่าคนอื่นมาแต่เกิดเหมือนคุณมีกระเป๋าเงินใบใหญ่ที่หนาและแข็งแรงพอที่จะรองรับโชคลาภไม่ให้รั่วไหลออกไปนั่นเองครับทำไมคนจีนถึงให้ความสำคัญกับหลังเท้าที่อิ่มหนาขนาดนั้นเรื่องนี้มีที่มาที่ไปจากประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากครับในสมัยก่อนสภาพร่างกายคือตัวบอกฐานะที่ชัดเจนที่สุดเลยคนที่มีหลังเท้าอิ่มเนื้อเยอะผิวพรรณตรงเท้าดูนุ่มนวลมักจะเป็นกลุ่มคุณชายหรือคุณหนูในตระกูลที่มั่งคั่งครับเพราะพวกเขาไม่ต้องเดินเท้าเปล่าตรากตรำทำงานหนักไม่ต้องเดินลุยแดดลุยฝนจนเท้าแห้งกรานหรือเห็นกระดูกปูดโปนออกมาจากการแบกรับน้ำหนักเกินตัวลักษณะหลังเท้าที่อิ่มหนาจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอยู่ดีกินดีและการมีชีวิตที่สุขสบายที่ไม่ต้องดิ้นรนมากเหมือนคนอื่นซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่ถูกบันทึกสืบต่อกันมาเป็นวิชาโหลเฮงที่บอกว่าคนหลังเท้าอิ่มคือคนที่มีวาสนาคุณนายหรือวาสนาเศรษฐีที่มักจะได้อะไรมาแบบไม่ต้องเหนื่อยสายตัวแทบขาดครับในเชิงของนิสัยและการจัดการเงินคนที่มีหลังเท้าอิ่มหนามักจะเป็นคนที่มีดวงผู้ใหญ่อุปชุมดีมากครับคุณไม่ใช่คนที่ต้องไปแย่งชิงหรือต่อสู้กับใครแบบเอาเป็นเอาตายเพื่อให้ได้เงินมาแต่จังหวะชีวิตของคุณมักจะมีโอกาสดีๆวิ่งเข้ามาหาเองเสมอหรือในเวลาที่ลำบากก็มักจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยในวินาทีสุดท้ายตลอดซึ่งนั่นเป็นเพราะลักษณะบุคลิกของคนหลังเท้าอิ่มมักจะเป็นคนที่มีความนิ่งมีความเมตตาและดูเป็นคนใจกว้างทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกอยากจะสนับสนุนและช่วยเหลือครับในโลกของการทำธุรกิจนี่คือสิ่งที่เรียกว่าบารมีส่วนตัวครับคือคุณสามารถดึงดูดเงินทองและคอนเน็กชันได้ด้วยความน่าเชื่อถือที่คุณแสดงออกมาโดยธรรมชาติทำให้การเจรจาต่อรองต่างๆมักจะจบลงด้วยประโยชน์ที่คุณต้องการเสมอครับถ้าพูดถึงสไตล์การหาเงินของคนกลุ่มนี้
เงินของคุณมักจะมาจากโชคลาภที่ไม่ได้คาดฝันหรือการทำกำไรจากทรัพย์สินที่อยู่นิ่งๆครับคุณอาจจะไม่ใช่นักล่าเงินรางวัลที่ดุดันแต่คุณคือนักรับทรัพย์ที่ยอดเยี่ยมคุณมักจะได้จังหวะการลงทุนที่พอเหมาะพอดีจนคนอื่นแอบอิจฉาความรวยของคุณจะดูเหมือนคนที่มีบุญเก่ามาเกื้อหนุนทำให้ชีวิตดูราบรื่นและมีกินมีใช้ไม่ขาดมือครับซึ่งจะแตกต่างจากคนที่หลังเท้าเห็นกระดูกชัดเจนหรือมีเส้นเลือดปูดขึ้นมาครับในทางศาสตร์จีนมองว่าเส้นเลือดที่ปูดขึ้นมาเหมือนเส้นเชือกที่รัดถุงเงินที่ทำให้พลังงานไหลเวียนติดขัดสะท้อนถึงชีวิตที่ต้องเหนื่อยต้องแบกรับภาระเยอะและต้องสู้ด้วยลำแข้งตัวเองตลอดเวลาครับทีนี้คำถามสำคัญคือถ้าเราก้มมองแล้วหลังเท้าเราแห้งเห็นกระดูกชัดเจนหรือเส้นเลือดปูดล่ะเราจะไม่มีวาสนารวยเลยเหรอคำตอบคือไม่ใช่แบบนั้นครับในศาสตร์การเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือการเสริมดวงเขาบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนสภาพร่างกายเราก็จะเปลี่ยนสภาพพลังงานได้คนที่หลังเท้าแห้งกรานหรือเห็นกระดูกชัดมักจะเป็นคนที่ทำงานหนักจนลืมดูแลตัวเองหรือเป็นคนที่เคร่งเครียดกับการหาเงินจนเกินไปวิธีแก้ไขวาสนาที่ทำได้จริงคือการเติมความชุ่มชื้นให้กับรากฐานชีวิตครับลองหาเวลาดูแลเท้าด้วยการทาครีมบำรุงให้นุ่มนวลอยู่เสมอนวดเท้าเพื่อลดอาการเส้นเลือดปูดและทำให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นเมื่อเท้าของคุณเริ่มอิ่มเอิบและนุ่มนวลขึ้นพลังงานความตึงเครียดในใจจะลดลงและนั่นจะช่วยเปิดทางให้โอกาสใหม่ๆหรือความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ไหลเข้ามาหาคุณได้ง่ายขึ้นครับนอกจากนี้ในแง่ของจิตวิทยาคนที่หลังเท้าแห้งมักจะเป็นคนที่ใจแข็งและพึ่งพาตัวเองสูงเกินไปจนบางครั้งกลายเป็นการปิดกั้นความช่วยเหลือจากคนอื่นครับเคล็ดลับการเสริมวาสนาสำหรับคุณคือการฝึกเป็นผู้รับบ้างครับลองลดกำแพงลงและอนุญาตให้คนอื่นเข้ามาซัพพอร์ตคุณบ้างเมื่อคุณเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างในเชิงบวกมากขึ้นถังเก็บเงินที่เคยแห้งแล้งก็จะเริ่มถูกเติมเต็มด้วยคอนเน็กชันและโอกาสใหม่ๆได้ครับอีกหนึ่งวิธีที่คนจีนนิยมทำเพื่อเสริมวาสนาหลังเท้าคือการเลือกสวมใส่รองเท้าที่ปกปิดหลังเท้าอย่างมิดชิดและสบายครับเขาเชื่อว่าการโชว์หลังเท้าที่แห้งหรือเห็นกระดูกเป็นการแสดงออกถึงความลำบากการใส่รองเท้าที่หุ้มหลังเท้าได้ดีและดูภูมิฐานจะช่วยเสริมบุคลิกและเก็บกักพลังงานวาสนาไม่ให้รั่วไหลออกไปได้ครับการที่ธรรมชาติไม่ได้สลักความอิ่มหนาบนหลังเท้าคุณมาแต่เกิดไม่ได้หมายความว่าคุณจะมั่งคั่งไม่ได้ครับแต่มันคือคำเตือนให้คุณรู้ว่าคุณต้องรู้จักพักและบำรุงทั้งร่างกายและจิตใจให้มีความอิ่มเอิบอยู่เสมอเพราะความรวยที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการตะบี้ตะบันทำจนร่างพังแต่มาจากการทำตัวให้พร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับโชคลาภที่คู่ควรครับเมื่อคุณเริ่มดูแลหลังเท้าให้ดีขึ้นและปรับใจให้มีความสุขขุมนุ่มนวลแบบคนมีวาสนาคุณจะพบว่าเส้นทางเศรษฐีที่คุณเดินอยู่มันจะเริ่มราบรื่นและเหนื่อยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับลองขยับสายตาไปมองที่ปลายเท้าของตัวเองสักนิดครับลองสังเกตดูว่าเล็บเท้าเล็กๆทั้ง10เล็บของคุณตอนนี้มีสภาพเป็นยังไงบ้างหลายคนอาจจะคิดว่าเล็บเท้าก็แค่ส่วนที่เอาไว้ตัดทิ้งหรือเอาไว้ทาสีสวยๆเท่านั้นแต่ในศาสตร์การอ่านร่างกายระดับโลกโดยเฉพาะในตำราอายุรเวทของอินเดียโบราณเขาให้ความสำคัญกับเล็บเท้ามากครับเพราะเล็บคือจุดสิ้นสุดของเส้นประสาทและเป็นจุดรับพลังงานที่สะท้อนถึงพลังงานชีวิตหรือที่เขาเรียกว่าปราณได้ชัดเจนที่สุดและเจ้าพลังงานชีวิตนี่แหละครับที่เป็นตัวขับเคลื่อนให้โชคลาภหมุนเวียนเข้ามาในชีวิตเราทำไมเล็บเท้าถึงบอกเรื่องเงินทองได้ลองนึกภาพตามผมดูนะครับในทางวิทยาศาสตร์และสุขภาพเล็บคือส่วนที่สะท้อนระบบไหลเวียนเลือดและสารอาหารที่อยู่ลึกที่สุดในร่างกายถ้าเลือดลมคุณไหลเวียนดีเล็บเท้าจะมีสีอมชมพูระเรื่อดูมีเลือดฝาดและมีความเงางามตามธรรมชาติครับซึ่งในทางศาสตร์อินเดียสามุดริกะชาสตราเขาเชื่อว่าสีชมพูบนเล็บเท้าคือสัญลักษณ์ของธาตุไฟที่สมดุลครับพลังงานตัวนี้จะส่งผลให้คุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมีไหวพริบและมีความกล้าที่จะตัดสินใจคว้าโอกาสที่ผ่านเข้ามา
ซึ่งนิสัยแบบนี้แหละครับที่เป็นบ่อเกิดของโชคลาภและการหาเงินที่คล่องตัวใครที่มีเล็บเท้าชมพูใสสุขภาพดีมักจะมีดวงการเงินที่หมุนเวียนเก่งหยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปหมดครับในทางกลับกันครับถ้าลองสังเกตแล้วเห็นว่าเล็บเท้ามีสีซีดขาวเผือดหรือดูหม่นหมองไม่มีความเงาในทางศาสตร์พลังงานมองว่านี่คือสัญญาณของปราณที่ติดขัดครับเปรียบเหมือนท่อน้ำที่มีตะกอนมาอุดตันทำให้พลังงานโชคลาภไหลเข้าสู่ตัวเราได้ไม่เต็มที่ในเชิงบุคลิกภาพคนที่มีลักษณะเล็บแบบนี้มักจะอยู่ในสภาวะที่เหนื่อยล้าพลังงานต่ำหรือมีความวิตกกังวลสะสมอยู่ลึกๆซึ่งสภาวะใจที่ห่อเหี่ยวแบบนี้แหละครับที่จะทำให้เรามองข้ามโอกาสดีๆหรือตัดสินใจเรื่องเงินพลาดได้ง่ายเพราะใจเรามัวแต่พะวงกับปัญหาจนไม่มีแรงไปมองหาช่องทางใหม่ๆนั่นเองครับที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือพื้นผิวของเล็บครับถ้าเล็บเท้าของคุณเรียบเนียนไม่มีรอยหยักรอยขีดหรือรอยบุ๋มนั่นแสดงถึงความมั่นคงของฐานะครับแต่ถ้าใครเริ่มเห็นว่าเล็บมีรอยขีดขวางหรือเป็นลูกคลื่นในทางจิตวิทยาการอ่านร่างกายสะท้อนว่าคุณกำลังแบกรับความเครียดทางการเงินหรือมีความกดดันเรื่องภาระหน้าที่สูงเกินไปจนร่างกายแสดงออกมาผ่านการเจริญเติบโตของเล็บครับซึ่งเรื่องนี้ในประวัติศาสตร์การค้าขายของอินเดียโบราณเหล่าพ่อค้ามหาเศรษฐีมักจะสังเกตลักษณะเล็บของคู่ค้าด้วยนะครับถ้าใครเล็บเท้าสะอาดสะท้อนสีชมพูดูมีพลังเขาจะเชื่อมั่นว่าคนคนนั้นมีพลังชีวิตที่พร้อมจะทำธุรกิจให้รุ่งเรืองและมีความรับผิดชอบสูงครับทีนี้ถามว่าถ้าเล็บเท้าเราไม่ได้สวยงามหรือดูไม่สดใสเลยเราจะแก้ไขวาสนาตรงนี้ยังไงเคล็ดลับที่ทำได้จริงและเห็นผลเร็วที่สุดคือการกระตุ้นพลังงานที่ปลายเท้าครับในศาสตร์ตะวันออกเขาแนะนำให้เรานวดคลึงที่บริเวณโคนเล็บเท้าเป็นประจำครับการนวดเบาๆจะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดและเป็นการปลุกพลังปราณที่ติดขัดให้กลับมาไหลเวียนได้ดีขึ้นเมื่อเลือดลมเดินสะดวกเล็บจะเริ่มกลับมามีสีสันที่สดใสขึ้นซึ่งในทางพลังงานมันคือการเปิดประตูรับทรัพย์ให้กลับมาเปิดกว้างอีกครั้งครับนอกจากนี้การรักษาความสะอาดของเล็บเท้าให้เกลี้ยงเกลาก็สำคัญมากครับในศาสตร์ฮวงจุ้ยของเท้าเขาถือว่าเล็บที่ยาวเกะกะหรือสกปรกคือขยะพลังงานที่จะคอยขัดขวางโชคลาภไม่ให้เข้าสู่ตัวการตัดเล็บให้ได้ทรงที่พอดีและรักษาความสะอาดอยู่เสมอเปรียบเหมือนการทำความสะอาดหน้าบ้านให้เปิดรับพลังงานบวกเข้ามาได้เต็มที่ครับใครที่อยากให้เงินทองหมุนเวียนคล่องตัวลองเริ่มจากการดูแลเล็บเท้าให้สะอาดและมีสีสันสุขภาพดีดูนะครับอีกจุดหนึ่งที่หลายคนมองข้ามคือการเลือกใส่ถุงเท้าหรือรองเท้าที่กดทับเล็บเท้าจนเกินไปครับการที่เล็บถูกกดทับจนห่อเลือดหรือบิดเบี้ยวในแง่ของวาสนาหมายถึงการถูกปิดกั้นโอกาสหรือการถูกบีบคั้นทางการงานครับการเลือกใส่สิ่งที่สบายจะช่วยให้ก้าวเดินของคุณมีอิสระและเต็มไปด้วยพลังงานที่ผ่อนคลายซึ่งจะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาได้ง่ายกว่าครับการที่เล็บเท้าบอกโชคลาภได้จึงไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติเลยครับแต่มันคือเรื่องของพลังงานชีวิตที่สะท้อนออกมาผ่านร่างกายส่วนที่เล็กที่สุดถ้าวันนี้คุณดูแลพลังงานเล็กๆตรงนี้ให้ดีให้มีความสดใสและแข็งแรงอยู่เสมอพลังงานใหญ่ๆอย่างโชคลาภและความมั่งคั่งก็จะไหลตามมาเป็นขบวนเองครับเพราะร่างกายที่เปี่ยมไปด้วยปราณที่สมบูรณ์คือแม่เหล็กดึงดูดความโชคดีที่ดีที่สุดที่คุณสร้างได้ด้วยตัวเองครับหงายฝ่าเท้าขึ้นมาดูสักนิดครับเคยสังเกตกันไหมว่านอกจากลายมือที่เราชอบไปให้หมอดูช่วยตรวจเช็คแล้วจริงๆใต้ฝ่าเท้าของเราก็มีเส้นและลวดลายที่ไม่เหมือนกันเลยสักคนเดียวบางคนมีเส้นตัดกันไปมาบางคนมีจุดหรือมีรูปทรงแปลกๆซึ่งในศาสตร์อินเดียโบราณที่เรียกว่าสมุทรคศาสตร์หรือศาสตร์แห่งการอ่านลักษณะมหาบุรุษเขาให้ความสำคัญกับลายลักษณ์ใต้ฝ่าเท้ามากถึงขั้นเรียกขานกันว่าเป็นรอยเท้าพระโพธิสัตว์หรือแผนที่ขุมทรัพย์ที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลยครับทำไมต้องเป็นลายเส้นใต้เท้าลองนึกภาพตามผมนะครับถ้าฝ่ามือคือเครื่องมือในการทำงาน
ฝ่าเท้าก็คือรากฐานที่แบกรับตัวตนทั้งหมดของเราครับในตำราอินเดียโบราณเชื่อว่าเส้นใต้ฝ่าเท้าคือบันทึกของบุญวาสนาหรือกรรมดีที่สะสมมาใครที่มีเส้นใต้ฝ่าเท้าชัดเจนและมีสัญลักษณ์พิเศษมักจะเป็นกลุ่มคนที่มีวินฟอร์ลักหรือโชคลาภที่ไม่คาดฝันครับประเภทที่ว่าบทจะรวยก็รวยแบบงงๆหรือมักจะได้รับโอกาสใหญ่แบบส้มหล่นอยู่เสมอซึ่งต่างจากความรวยที่เกิดจากการทำงานหนักเพียงอย่างเดียวครับสัญลักษณ์เด่นๆที่เศรษฐีมักจะมีติดตัวตามตำรานี้มีอะไรบ้างอย่างแรกที่ฮิตที่สุดคือรูปสามเหลี่ยมครับถ้าคุณมีเส้นที่ลากมาตัดกันจนเป็นรูปสามเหลี่ยมใต้ฝ่าเท้าไม่ว่าจะข้างซ้ายหรือข้างขวาในทางศาสตร์อินเดียเชื่อว่านี่คือสัญลักษณ์ของขุมทรัพย์ครับคุณมักจะเป็นคนที่มีสัญชาตญาณในการเก็บออมและบริหารเงินที่ยอดเยี่ยมและมีวาสนาที่จะได้รับมรดกหรือมีทรัพย์สินพูนทวีแบบมั่นคงครับต่อมาคือรูปปลาครับถ้ามองเห็นเส้นที่ตัดกันดูคล้ายตัวปลาสัญลักษณ์นี้หมายถึงความสำเร็จและความรุ่งเรืองที่ยาวนานครับคนที่มีรูปปลามักจะมีชีวิตที่เพียบพร้อมมีกินมีใช้ไม่ขาดมือและที่สำคัญคือมักจะเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ในเรื่องการเงินครับหรือถ้าใครเห็นเป็นรูปกงจักรหรือวงกลมซ้อนกันนั่นคือสัญลักษณ์ของบารมีและการมีอำนาจปกครองครับคุณมีวาสนาที่จะเป็นเจ้าคนในคนหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังจนนำพาความมั่งคั่งมาให้ตัวเองครับในแง่ของจิตวิทยาหลายเส้นที่ชัดเจนใต้ฝ่าเท้ายังสะท้อนถึงความมั่นคงทางอารมณ์ด้วยครับคนที่เส้นใต้เท้าเป็นระเบียบไม่ยุ่งเหยิงพันกันจนนัวเนียมักจะเป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตชัดเจนไม่โลเลซึ่งนิสัยการเป็นคนกัดไม่ปล่อยและรู้ว่าตัวเองกำลังเดินไปไหนนี่แหละครับที่เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขาไปถึงฝั่งฝันทางการเงินได้เร็วกว่าคนอื่นครับทีนี้คำถามคือแล้วถ้าหงายเท้าดูแล้วเห็นแต่เส้นยุ่งเหยิงหรือเส้นจางจนแทบมองไม่เห็นล่ะแบบนี้คือไม่มีวาสนารวยหรอคำตอบคือไม่ใช่ครับลายเส้นใต้เท้าก็เหมือนกับลายมือมันสามารถชัดขึ้นหรือเปลี่ยนไปได้ตามพฤติกรรมและการกระทำของเราครับเคล็ดลับการเสริมวาสนาสำหรับคนที่เส้นเท้าไม่ชัดคือการกระตุ้นพลังงานรากฐานครับในศาสตร์ตะวันออกแนะนำเรื่องการเดินเท้าเปล่าบนหญ้าหรือดินครับการให้ฝ่าเท้าได้สัมผัสกับพลังงานธรรมชาติโดยตรงจะช่วยกระตุ้นระบบประสาทและเส้นเลือดใต้ฝ่าเท้าให้ทำงานได้ดีขึ้นซึ่งในทางพลังงานมันคือการล้างพลังงานลบที่อุดตันออกไปและทำให้เส้นวาสนาของคุณเริ่มตื่นขึ้นมาครับอีกวิธีที่ได้ผลดีมากคือการนวดเท้าก่อนนอนครับลองใช้น้ำมันนวดคลึงเบาๆให้ทั่วฝ่าเท้าเน้นจุดที่เรารู้สึกว่ามันตึงหรือแข็งการนวดนอกจากจะช่วยเรื่องสุขภาพแล้วยังเป็นการส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าเรากำลังใส่ใจกับรากฐานของตัวเองเมื่อคุณรักและดูแลเท้าของคุณพลังงานความมั่นคงจะเริ่มก่อตัวขึ้นภายในใจและสะท้อนออกมาเป็นความมั่นใจในการก้าวเดินไปหาโอกาสใหม่ๆในชีวิตครับรอยเท้าพระโพธิสัตว์จึงไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตาที่ฟ้าลิขิตมาเพียงอย่างเดียวครับแต่มันคือการย้ำเตือนว่าวาสนาอยู่ที่เท้าแต่การก้าวเดินอยู่ที่ตัวเราครับถ้าวันนี้คุณหมั่นดูแลรากฐานให้แข็งแรงมีสติในทุกย่างก้าวและกล้าที่จะเดินไปในทางที่ถูกต้องหลายเส้นแห่งความสำเร็จก็จะค่อยๆปรากฏชัดขึ้นใต้ฝ่าเท้าของคุณเองครับสำหรับใครที่ยังรู้สึกสงสัยว่าเรื่องนิ้วเท้านี่มันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอหรือมันแค่เรื่องบังเอิญหรือเปล่าผมจะพักเรื่องตำนานและประวัติศาสตร์เอาไว้ก่อนแล้วพาคุณไปดูมุมมองทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาสากลที่ทั่วโลกให้การยอมรับครับเพราะจริงๆแล้วเรื่องนิ้วเท้าไม่ใช่แค่ศาสตร์ลี้ลับแต่มันมีงานวิจัยที่รองรับอยู่ภายใต้ชื่อภาษาอังกฤษเท่ๆว่า Digit Ratio และงานเขียนของนักอ่านเท้าชื่อดังระดับโลกอย่างเจนชีแฮนครับเธอคือตัวจริงในวงการนี้ครับเธอเป็นนักสะท้อนคิดผ่านเท้าชาวอังกฤษที่ใช้เวลากว่า 20 ปีในการเก็บข้อมูลจากเท้าคนนับหมื่นคนเธอเขียนหนังสือเล่มดังที่ชื่อว่า Let's Read Our Feet โดยเธอให้แนวคิดที่น่าสนใจมากว่าเท้าคือกระจกสะท้อนอารมณ์ครับลองนึกภาพตามผมนะครับร่างกายของเราทำงานสัมพันธ์กับจิตใจตลอดเวลาที่เราเครียดโกรธหรือวิตกกังวลเรื่องเงินเส้นประสาทและกล้ามเนื้อที่เท้าจะมีการหดเกร็งในรูปแบบที่เฉพาะเจาะจง
พฤติกรรมเหล่านี้ถ้าทำซ้ำๆเป็นเวลาหลายปี มันจะส่งผลต่อการจัดเรียงตัวของกระดูกและกล้ามเนื้อนิ้วเท้าจนเกิดเป็นรูปทรงที่บอกนิสัยการแก้ปัญหาและการตัดสินใจของเราได้นั่นเองครับทีนี้มาดูในมุมของชีววิทยาที่จับต้องได้จริงกันบ้างครับมีงานวิจัยจำนวนมากพูดถึงเรื่อง Digit Ratio หรือสัดส่วนความยาวของนิ้วซึ่งมีผลการวิจัยระบุว่าความยาวของนิ้วเท้าโดยเฉพาะนิ้วชี้เท้าสัมพันธ์กับระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่เราได้รับตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ครับฮอร์โมนตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวกำหนดความใจถึงในตัวมนุษย์งานวิจัยในกลุ่มนักลงทุนและผู้บริหารระดับสูงพบว่าคนที่มีสัดส่วนนิ้วในรูปแบบหนึ่งมักจะสัมพันธ์กับนิ้วชี้ที่ยาวกว่ามีแนวโน้มที่จะกล้าได้กล้าเสียมีความอดทนต่อความเสี่ยงสูงและมีความมุ่งมั่นในการเอาชนะอุปสรรคได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไปครับดังนั้นวาสนาเศรษฐีที่สลักอยู่บนนิ้วเท้าจริงๆแล้วมันคือเครื่องหมายการค้าทางฮอร์โมนที่ธรรมชาติให้คุณมาเพื่อบอกว่าคุณถูกออกแบบมาให้เป็นนักล่าหรือนักวางแผนครับในแง่ของจิตวิทยาการจัดการเงินเจนชีแฮนอธิบายไว้ชัดเจนมากครับเช่นคนที่มีนิ้วก้อยเท้าเล็กมากๆหรือนิ้วก้อยเท้าที่ขยับไม่ได้เลยมักสะท้อนถึงคนที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงและกฎระเบียบแบบสุดโต่งคุณจะไม่ยอมเสียเงินไปกับอะไรที่มองไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนในขณะที่คนที่มีนิ้วเท้าสามารถขยับแยกจากกันได้อิสระมักจะเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสูงและมองเห็นโอกาสในวิกฤตได้ดีกว่าซึ่งความแตกต่างทางชีวภาพเหล่านี้เองครับที่เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมการตัดสินใจของคุณเวลาต้องเลือกซื้อหุ้นเลือกทำธุรกิจหรือแม้แต่การเลือกเก็บออมเงินครับแล้วถ้าวิทยาศาสตร์บอกว่ารหัสพันธุกรรมหรือฮอร์โมนของเราถูกกำหนดมาแบบนี้เราจะเปลี่ยนมันได้ไหมตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดเพราะนักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันพบสิ่งที่เรียกว่าneuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมองครับแม้พื้นฐานนิสัยเราจะถูกสลักไว้บนนิ้วเท้าตามระดับฮอร์โมนแต่เกิดแต่ถ้าเราฝึกฝนและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการก้าวเดินหรือการตัดสินใจบ่อยๆกลไกทางประสาทก็จะเริ่มสร้างเส้นทางใหม่ขึ้นมาครับในทางจิตวิทยาการอ่านเท้าเคล็ดลับการเสริมวาสนาที่เจนชีแฮนแนะนำคือการคืนอิสระให้เท้าครับเธอแนะนำว่าการฝึกบริหารนิ้วเท้าให้มีความยืดหยุ่นขยับได้คล่องตัวขึ้นจะส่งผลโดยตรงต่อสภาวะจิตใจทำให้เรามีความยืดหยุ่นในการแก้ปัญหาทางการเงินและลดความตึงเครียดสะสมได้ครับที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของความสมดุลครับวิทยาศาสตร์บอกเราว่ารูปทรงเท้าคือบันทึกพฤติกรรมของตัวเราเองถ้าวันนี้คุณเห็นเท้าตัวเองมีรอยเกร็งหรือมีรูปทรงที่บิดเบี้ยวจากธรรมชาติมันคือสัญญาณเตือนจากสมองว่าคุณกำลังแบกความเครียดทางการเงินที่หนักเกินไปหรือกำลังเดินในเส้นทางที่ฝืนธรรมชาติของตัวเองอยู่ครับการกลับมาดูแลสุขภาพเท้าและฝึกเดินให้ถูกจังหวะจึงไม่ใช่แค่เรื่องความงามแต่มันคือการรีเซ็ตระบบสัญชาตญาณให้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อให้คุณมองเห็นช่องทำเงินได้อย่างเฉียบคมเหมือนที่ธรรมชาติออกแบบคุณมาครับวาสนาเศรษฐีบนนิ้วเท้าจึงไม่ใช่เรื่องงมงายครับแต่มันคือการรวมตัวกันของชีววิทยาฮอร์โมนและจิตวิทยาที่หล่อหลอมจนกลายเป็นตัวคุณในวันนี้เมื่อคุณเข้าใจความจริงเบื้องหลังรหัสลับเหล่านี้คุณจะเลิกกังวลเรื่องดวงแต่จะหันมาโฟกัสที่การปรับจูนตัวเองให้เดินไปในทางที่สอดคล้องกับจุดแข็งที่คุณมีครับเพราะสุดท้ายแล้วนิ้วเท้าอาจจะเป็นคนบอกว่าคุณคือใครแต่สมองและสองมือของคุณต่างหากครับที่จะเป็นคนตัดสินว่าคุณจะไปได้ไกลเท่าไหร่ในเส้นทางความมั่งคั่งนี้ครับมาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับการนำไปใช้จริงครับหลายคนอาจจะเช็คมาครบทุกตอนแล้วว่าเท้าตัวเองเป็นทรงอะไรมีวาสนาแบบไหนแต่ถ้าเรามีแผนที่ขุมทรัพย์อยู่ในมือแล้วแต่ยานพาหนะหรือเท้าของเราอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม
การจะก้าวเดินไปให้ถึงจุดหมายที่เป็นเศรษฐีก็คงจะเป็นเรื่องยากครับในพาร์ทนี้ผมจึงรวบรวมเคล็ดลับการดูแลเท้าที่ผสมผสานทั้งศาสตร์ฟุตเฟงจุ้ยหรือฮวงจุ้ยของเท้าและการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเพื่อเปลี่ยนเท้าของคุณให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดซับที่มีพลังที่สุดครับสิ่งแรกที่ต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยคือเท้าที่สกปรกคือทางผ่านของหนี้สินครับในศาสตร์ฮวงจุ้ยจีนโบราณเขาเปรียบเท้าเป็นเหมือนปากประตูที่รับพลังงานจากพื้นดินถ้าเท้าของคุณสกปรกมีกลิ่นอับหรือปล่อยให้เล็บดำเกรียมพลังงานดีๆจะไหลเข้าสู่ตัวคุณไม่ได้เลยครับเหมือนกับหน้าบ้านที่มีขยะกองโตต่อให้โชคลาภวิ่งมาหาเขาก็เบือนหน้าหนีครับดังนั้นกฎเหล็กข้อแรกของการเป็นคนมีวาสนาคือการรักษาความสะอาดเท้าให้เหมือนกับการรักษาความสะอาดใบหน้าครับทุกครั้งที่กลับถึงบ้านการล้างเท้าให้สะอาดไม่ใช่แค่เรื่องสุขอนามัยแต่มันคือการล้างพลังงานลบที่คุณไปเหยียบย่ำมาจากนอกบ้านออกไปเพื่อไม่ให้มันมาขัดขวางโชคลาภที่จะเข้าหาคุณในวันถัดไปครับจุดต่อมาที่อันตรายที่สุดคือส้นเท้าแตกครับในทางวาสนาเขามองว่าส้นเท้าที่แตกแห้งจนเป็นร่องลึกคือสัญลักษณ์ของถุงเงินรั่วครับลองนึกภาพตามนะครับส้นเท้าคือจุดรับน้ำหนักและเป็นจุดปิดท้ายของรากฐานชีวิตถ้าส้นเท้าแตกจนเป็นแผลหรือหยาบกระด้างพลังงานความมั่งคั่งจะไหลออกตามรอยแยกเหล่านั้นครับในเชิงจิตวิทยาคนที่ปล่อยให้ส้นเท้าแตกมักจะเป็นคนที่ละเลยรายละเอียดเล็กๆในชีวิตหรือกำลังตกอยู่ในสภาวะที่ต้องแบกรับภาระจนลืมดูแลตัวเองซึ่งสภาวะใจแบบนี้มักจะนำไปสู่การตัดสินใจทางการเงินที่ผิดพลาดครับวิธีแก้ที่ง่ายและเห็นผลที่สุดคือการใช้ครีมบำรุงเท้าทาให้เนียนนุ่มอยู่เสมอครับเมื่อส้นเท้าของคุณกลับมาเนียนเรียบพลังงานความมั่งคั่งจะถูกกักเก็บได้ดีขึ้นและทำให้คุณรู้สึกเต็มและมั่นใจในทุกย่างก้าวที่เดินไปทำธุรกิจครับเคล็ดลับต่อมาที่เศรษฐีระดับโลกและนักพลังงานบำบัดแนะนำคือการแช่น้ำเกลือครับในศาสตร์การล้างพลังงานสากลเกลือมีคุณสมบัติในการดูดซับประจุลบและความเครียดสะสมได้ดีเยี่ยมครับการแช่เท้าในน้ำอุ่นผสมเกลือเพียง15นาทีก่อนนอนจะช่วยให้ระบบประสาทที่ปลายเท้าผ่อนคลายและเป็นการ grounding หรือดึงใจที่ฟุ้งซ่านเรื่องเงินทองให้กลับมานิ่งและมีสมาธิครับเมื่อคุณมีสภาพจิตใจที่นิ่งและผ่อนคลายสมองจะทำงานได้ดีขึ้นมองเห็นโอกาสทางธุรกิจได้ชัดเจนขึ้นและที่สำคัญคือเป็นการเปิดช่องว่างให้พลังงานโชคลาภหรือปราณาไหลเวียนได้สะดวกทั่วร่างกายครับอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนมองข้ามคือห่วงจุ้ยของรองเท้าครับรองเท้าคือสิ่งที่ห่อหุ้มวาสนาของคุณไว้การใส่รองเท้าที่เก่าจนขาดพื้นสึกหรือใส่แล้วเจ็บเท้าบีบนิ้วจนบิดเบี้ยวในทางวาสนาคือการกดทับโชคลาภครับรองเท้าที่พื้นสึกไม่เท่ากันจะทำให้จังหวะการเดินของคุณเสียสมดุลส่งผลให้การตัดสินใจในชีวิตโอนเอียงไปตามสภาพรองเท้าครับเคล็ดลับคือควรมีรองเท้าที่สวมใส่สบายพอดีกับทรงเท้าและหมั่นทำความสะอาดให้ดูใหม่อยู่เสมอเพราะรองเท้าที่ดูดีจะช่วยเสริมบารมีและทำให้ผู้คนที่คุณไปติดต่อธุรกิจด้วยเกิดความเชื่อมั่นซึ่งเป็นที่มาของคอนเนคชั่นและเงินทองนั่นเองครับนอกจากนี้การจัดวางรองเท้าในบ้านก็สำคัญครับตามศาสตร์ฮวงจุ้ยไม่ควรวางรองเท้าขวางทางเดินหรือวางกระจัดกระจายเพราะจะทำให้โชคลาภสะดุดครับควรจัดเก็บในตู้ให้เป็นระเบียบเพื่อให้พลังงานในบ้านไหลเวียนมาสู่จุดที่คุณจะก้าวเดินออกไปหาเงินได้อย่างสะดวกที่สุดครับสุดท้ายนี้การดูแลเท้าไม่ใช่เรื่องของความสวยงามเพียงอย่างเดียวครับแต่มันคือการเคารพรากฐานของตัวเองครับเมื่อคุณให้ความสำคัญกับเท้าที่พาคุณไปทุกที่ร่างกายและจิตใจจะรับรู้ถึงความรักและความใส่ใจนี้ส่งผลให้คุณมีพลังบารมีหรือออร่าที่สดใสและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ง่ายขึ้นครับเคล็ดลับเท้าพารวยจึงเริ่มง่ายๆที่การก้มลงมองเท้าตัวเองแล้วถามว่าวันนี้เราดูแลรากฐานชีวิตของเราดีพอหรือยังถ้าคุณทำได้ตามนี้ผมเชื่อมั่นครับว่าทุกก้าวเดินของคุณหลังจากนี้จะเป็นก้าวที่มั่นคงและนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้อย่างแน่นอนครับตลอดเส้นทางที่เราคุยกันมาสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ
เท้าของคุณไม่ได้ทำหน้าที่แค่พาคุณเดิน แต่มันทำหน้าที่เป็นกล่องดำหรือบันทึกการเดินทางของชีวิตที่ซื่อสัตย์ที่สุดครับ ในขณะที่ใบหน้าเราอาจจะปรุงแต่งรอยยิ้มเพื่อซ่อนความกังวล หรือมือของเราอาจจะไปสักลายมือเพื่อฝืนโชคลาภที่อยากให้เป็น แต่ลักษณะนิ้วเท้า ความหนาของหลังเท้า หรือแม้แต่ลายเส้นเล็กๆ ใต้ฝ่าเท้า คือสิ่งที่สะท้อนตัวตนที่เป็นเนื้อแท้ของเราออกมาแบบไม่มีข้อแม้ครับ หากจะสรุปแก่นสำคัญที่เราคุยกันมาทั้งหมด ผมอยากให้คุณมองเห็นภาพรวมแบบนี้ครับ แบบที่ 1 คนที่มี Egyptian Foot หรือนิ้วโป้งยาวที่สุด คือกลุ่มคนที่ธรรมชาติออกแบบมาให้เป็นเศรษฐีเงียบ คุณมีจุดแข็งเรื่องวินัยและความรอบคอบ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาทรัพย์สินให้มั่นคงและเติบโตแบบน้ำซึมบ่อทรายครับ แบบที่ 2 คนที่มี Greek Foot หรือนิ้วชี้ยาวโดดเด่น คือกลุ่มนักล่าโอกาสที่มีบารมีและพลังผู้นำสูง คุณถูกออกแบบมาให้ก้าวเดินไปข้างหน้าเพื่อสร้างอาณาจักรด้วยความกล้าตัดสินใจ และการมองเห็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลครับ และแบบสุดท้ายคือคนที่มี Square Foot หรือนิ้วเท้าเรียงเสมอกัน คือเจ้าสัวผู้สร้างฐานที่มีความอดทนและระบบระเบียบเป็นเลิศ ทุกย่างก้าวของคุณคือการถมทางสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนด้วยน้ำพักน้ำแรงและความเก่งกาจของตัวคุณเองครับ แต่แน่นอนครับว่ารายละเอียดเล็กๆที่เราคุยกันอย่างเรื่องช่องว่างระหว่างนิ้วหรือสภาพของหลังเท้าและเล็บเท้าก็ทำหน้าที่เป็นตัวปรับจูนวาสนาเหล่านั้นด้วย ช่องว่างที่กว้างอาจบอกถึงจิตใจที่รักอิสระจนอาจทำให้เงินรั่วไหลในขณะที่หลังเท้าที่อิ่มหนาเปรียบเสมือนถังเก็บเสบียงที่พร้อมจะรองรับโชคลาภที่วิ่งเข้ามาหาทุกส่วนทำหน้าที่สัมพันธ์กันเหมือนฟันเฟืองที่คอยขับเคลื่อนจังหวะชีวิตทางการเงินของคุณให้เดินไปข้างหน้าครับหัวใจสำคัญที่ผมอยากฝากไว้ในบทสรุปนี้คือลักษณะเท้าคือลายแทงแต่วิธีการเดินคือความจริงครับการที่เรารู้ว่าเรามีต้นทุนทางบุคลิกภาพแบบไหนมีจุดแข็งที่ตรงไหนและมีรอยรั่วที่จุดใดมันคือการได้รับคู่มือการใช้งานชีวิตมาไว้ในมือครับเมื่อคุณเข้าใจและเริ่มปรับจังหวะการก้าวเดินให้เข้ากับรหัสลับที่ธรรมชาติให้มาความสำเร็จที่คุณตามหาจะขยับเข้ามาใกล้ขึ้นแบบไม่ต้องฝืนแรงกดดันที่เกินตัวครับการที่คุณหันกลับมาใส่ใจรากฐานของตัวเองเริ่มบำรุงเท้าให้นุ่มนวลรักษาความสะอาดตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและฝึกนวดกระตุ้นพลังงานปราณที่ปลายเท้าสิ่งเหล่านี้คือการส่งสัญญาณกลับไปที่จิตใต้สำนึกว่าวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเป็นภาชนะที่คู่ควรกับความมั่งคั่งเมื่อคุณให้เกียรติรากฐานที่พาคุณไปหาเงินทุกวันพลังบารมีและความมั่นใจจะเริ่มฉายแสงออกมาจากภายในและนั่นแหละครับคือแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภที่ทรงพลังที่สุดครับจำไว้นะครับว่าเท้าคืออวัยวะที่อยู่ห่างไกลจากสมองที่สุดแต่มันกลับเชื่อมโยงกับความจริงของชีวิตมากที่สุดการก้าวเดินด้วยความเข้าใจในตัวเองจะทำให้คุณไม่ต้องเดินหลงทางในโลกการเงินที่วุ่นวายนี้อีกต่อไปครับไม่ว่าเท้าของคุณจะมีรูปทรงแบบไหนขอให้คุณก้าวเดินด้วยสติและความภาคภูมิใจในสิ่งที่ธรรมชาติมอบมาครับเพราะความรวยที่แท้จริงไม่ได้เริ่มที่ตัวเลขในบัญชีเพียงอย่างเดียวแต่มันเริ่มที่ทุกย่างก้าวที่มั่นคงของคุณนั่นเองครับหวังว่าเรื่องราวของรหัสลับนิ้วเท้าในวันนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นลายแทงวาสนาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ถุงเท้าของคุณได้ชัดเจนขึ้นและกล้าที่จะปลุกพลังสัญชาตญาณที่ธรรมชาติสลักไว้ให้ออกไปก้าวเดินเพื่อสร้างตำนานชีวิตที่มั่งคั่งในแบบที่เป็นคุณจริงๆนะครับแล้วคุณล่ะครับหลังจากที่ได้ฟังความลับของเท้าทั้งหมดแล้วพอสำรวจเท้าตัวเองดูคุณพบว่าตัวเองอยู่ทีมไหนทีมวาสนาชนชั้นสูงที่สุขุมรอบคอบแบบอียิปต์ทีมนักล่าโอกาสผู้ทรงพลังและมีบารมีแบบกรีกหรือเป็นทีมเจ้าสัวสายสร้างตัวที่มีรากฐานมั่นคงและหนักแน่นแบบทรงสี่เหลี่ยม
ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ก้าวที่เปลี่ยนชีวิต หรือจังหวะที่คุณเริ่มมองเห็นความมั่งคั่งวิ่งเข้าหาคุณไว้ด้านล่างหน่อยนะครับ ผมรออ่านเรื่องราวการเดินทางของคุณอยู่ และถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ หรือทำให้คุณนึกถึงเพื่อนคนไหนที่กำลังก้าวเดินอย่างเหนื่อยล้า ทั้งที่มีต้นทุนวาสนาดีๆ ติดตัวมาเต็มเปี่ยม อย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ไปให้เขาฟังนะครับ เขาจะได้กลับมาภูมิใจในรากฐานของตัวเอง และมีแรงบันดาลใจที่จะก้าวเดินต่อไปอย่างถูกทิศทาง ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ผสมผสานทั้งประวัติศาสตร์ จิตวิทยา และความจริงของชีวิตแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเคยไหมพอดแคสต์เอาไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับรู้เรื่องราวดีๆ และไขรหัสลับชีวิตก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคยไหมพอดแคสต์สวัสดีครับ